แพมกำลังจะพาทุกคนไปที่แหลมกระทิงนะคะ ก็ตอนนี้รอพี่ลินอยู่ตรงนั้นเห็นไหมคะก็วันนี้เนี่ยไกด์เขาบอกว่าน้ำมันขึ้นนะคะตรงโขดหินนี้ก็เลยมีที่เดินนิดเดียวแต่ถ้าวันไหนที่น้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้ก็จะไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวเราลองดูนะคะว่าแหลมกระทิงเนี่ยทางขึ้นไปมันจะโหดแค่ไหนนะคะเซอร์เฟสอะค่ะก็จะเป็นหินหญ้าภูเขาทางลาดชันแล้วก็ตลอดทางทางเราก็จะเห็นคลื่นน้ำซัดหาดแบบนี้นะคะซึ่งมันดีมากเวอร์ถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยนะเหงื่อออกด้วยแค่ว่าอากาศมันอ้าวมากกว่า